ถ้าเสริมจมูกไปแล้วเจอสัญญาณเหล่านี้ให้รีบมาปรึกษาแพทย์ทันทีนะครับสัญญาณแรกนะครับปลายจมูกเริ่มใสบางนะครับก็คือจะมีเรื่องของความใสบริเวณปลายจมูกนะครับบริเวณหัวก็จะเป็นเรื่องของเวลาโดนแสงมาสะท้อนก็จะเห็นลักษณะของขอบซิลิโคนชัดเจนพอจากเริ่มบางนะครับก็จะเป็นเรื่องของปลายเริ่มมีอาการแดงเป็นหายนะครับสัญญาณนี้จะเป็นสัญญาณก่อนที่จะมีโอกาสทะลุของจมูกนะครับสัญญาณที่3นะครับเรื่องของปลายแดงออกคล้ำม่วงนะครับในลักษณะเหมือนหัวสิวก็มีการแยกชั้นของเนื้อบริเวณปลายส่วนนี้เนี่ยให้รีบมาทันทีเลยนะครับเพราะว่าอันนี้อีกไม่นานจะทะลุแล้วอันที่4นะครับอยู่ดีๆวันใดวันหนึ่งนะครับมีเลือดนะครับอยู่ดีไหลออกมาจากแผลเดิมหรือบริเวณจมูกข้างใดข้างหนึ่งที่เคยเปิดแผลหรือลักษณะแบบหนองออกมานะครับอันนี้จะบ่งบอกถึงเรื่องของอาการทะลุของขาซิลิโคนได้อันถัดไปนะครับถ้าเจอสัญญาณบวมของจมูกนะครับเป็นหายนะครับไม่ว่าจะเป็นไปทานของแสลงหรือทานอาหารอะไรก็แล้วแต่นะครับแล้วก็มีอยู่ดีวันนึงนะครับอยู่ดีจมูกบวมอีกวันนึงยุบหรือวันนึงบวมนะครับแล้วไม่หายเลยนะครับออกแดงออกคล้ำออกม่วงนะครับให้รีบมาทันทีอันนี้เป็นสัญญาณของการติดเชื้อนะครับและสุดท้ายครับหากท่านใดมีสัญญาณเตือนที่พูดไปเหล่านี้นะครับหรือมีอาการที่ผิดแปลกไปจากจมูกปกติให้รีบมาปรึกษาผมได้ฟรีนะครับที่ Treasure Clinic ครับ